สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีทำเครื่องบินบังคับแบบง่ายๆนะครับก็เป็นเครื่องบินโฟมบังคับวิทยุนะครับลำนี้มีชื่อว่าโดเนีย228นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของเครื่องบินลำนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นตอนๆไปแล้วกันนะครับเครื่องบินลำนี้ผมใช้โฟมปอน 3A ในการสร้างนะครับก็จะมีความแข็งแรงหน่อยนะครับส่วนโฟมตัวนี้นะครับมีความหนาอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับสามารถซื้อได้ตามร้านศึกษาพันธุ์ทั่วไปเลยนะครับส่วนแบบของลำตัวเครื่องบินที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมไปปริ้นมาจากแบบของเครื่องบินจริงเลยนะครับเพราะว่าของโมเดลเนี่ยเขาไม่มีแบบให้นะครับก็เลยต้องเอาของจริงมาทำนะครับอันนี้ก็ทำการทาบแบบนะครับเอาแบบวางไว้ที่โฟมแล้วก็ทาบตัดเลยนะครับเราจะตัดออกมาทั้งหมด3ชิ้นแบบนี้นะครับพอตัดออกมาเนี่ยหน้าตามันก็จะเละๆหน่อยนะครับแต่เราไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับเราแค่ตัดเพื่อจะขึ้นโครงมันเฉยๆนะครับเพราะว่าไฮไลท์ที่แท้จริงของมันเนี่ยอยู่ที่การขัดแต่งด้วยกระดาษทรายนะครับพอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับเราจำเป็นต้องเอาโฟมทั้ง3แผ่นเนี่ยมาประกบกันนะครับด้วยการทากาวนะครับแต่ว่าก่อนที่จะทากาวนะครับเราต้องทำการขัดเนื้อโฟมก่อนนะครับก็คือเราต้องขัดพื้นผิวหน้าโฟมออกให้หมดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราติดกาวไปเลยนะครับมันจะแปะกาวไม่อยู่นะครับเราก็ต้องเปิดหน้าสัมผัสมันหน่อยนะครับในการเปิดหน้าผิวโฟมตรงนี้นะครับผมใช้กระดาษทรายขัดไม้เบอร์5เป็นตัวเปิดผิวหน้าโฟมนะครับเราจะขัดเฉพาะแค่ในส่วนที่เราจะทากาวเท่านั้นนะครับส่วนการเปิดผิวหน้าโฟมนะครับเราก็จะขัดในส่วนที่เคลือบโฟมเนี่ยออกทั้งหมดเลยนะครับลองเอามือลูบๆไล่ๆดูประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมาทำช่องตรงกลางของส่วนที่2แบบนี้นะครับทำช่องไว้เพื่ออะไรนะครับทำช่องไว้เพื่อใส่แบตเตอรี่ด้วยแล้วก็เอาไว้เก็บรีซีฟประมาณนั้นนะครับให้มันมีช่องเอาไว้ซัพพอร์ตอุปกรณ์นะครับลืมบอกไปครับว่าลำนี้เนี่ยความยาวของลำตัวอยู่ที่1เมตร20เซนติเมตรนะครับนี่ครับบากช่องไว้นะครับส่วนกาวที่จะใช้นะครับก็เป็นกาวสเปรย์ก็ได้นะครับหรือว่ากาวติดโฟมธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการแปะกาวเลยนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าในการทำเครื่องบินด้วยโฟมปอนทั้งแผ่นแบบนี้นะครับมันมีเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับก็คือว่าเราอย่าขี้งกกาวนะครับจะบอกเลยว่าถ้าใครทำเครื่องบินด้วยโฟมปอนแบบนี้นะแล้วคุณไปขี้งกกาวเนี่ยจบเลยนะครับ ที่ต้องบอกว่าอย่างงกกาวเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเวลาเราเปิดหน้าสัมผัสของโฟมปอนตัวนี้นะครับมันจะดูดกาวเป็นพิเศษนะครับคุณพยายามทากาวให้หนาไว้นะครับบอกเลยอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์เลยนะครับผมจะบอกว่าถ้าคุณไปขี้งกกาวในขั้นตอนนี้นะครับพอผ่านไปสักประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยทั้ง3ชิ้นที่คุณประกบกันไว้เนี่ยมันจะหลุดออกจากกันนะครับมันเสียของมากๆนะครับจะบอกว่ากาวแค่นี้เราอย่าไปงกมันเลยดีกว่านะครับเวลาทากาวนะครับคุณพยายามสังเกตด้วยนะครับว่าโฟมเนี่ยมันอิ่มเนื้อกาวหรือยังนะครับเราพยายามทากาวจนกว่าโฟมมันจะอิ่มเนื้อกาวนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำนิดนึงนะครับในการทากาวตรงนี้นะครับผมจะบอกว่าถ้าคุณอยากประหยัดกาวในขั้นตอนนี้นะครับคุณต้องใช้กาวสเปรย์เบอร์77พ่นไปเลยนะครับโฟมมันจะอิ่มเนื้อกาวมากกว่าทีนี้ว่ากาวเบอร์77ของผมเนี่ยมันหมดไปนะครับก็เลยต้องใช้กาวยูฮูตัวนี้นะครับถ้าใช้กาวยูฮูนะครับก็ใช้ประมาณหลอดครึ่งนะครับในขั้นตอนนี้นะครับมันถึงจะอิ่มตัวนะครับเราก็รอจนกว่ากาวจะแห้งนะครับพอกาวแห้งแล้วนะครับเราก็เอาชิ้นงานทั้ง3ชิ้นเนี่ยมาประกบกันนะครับทีนี้ก็ไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับก็คือขั้นตอนในการแต่งทรงของมันนะครับในการแต่งทรงของมันตรงนี้นะครับจะปาดให้มันเรียบกว่านี้ก็ได้หรือว่าจะปาดให้มันเละๆแบบนี้ก็ได้นะครับคือผมพยายามปาดโฟมไว้ให้มันเป็นทรงเฉยๆนะครับเพราะว่าไฮไลท์จริงๆของมันเนี่ยอยู่ที่การขัดชิ้นงานด้วยกระดาษทรายนะครับอันนี้ก็เป็นแค่การปาดไว้เพื่อจะลดการขัดกระดาษทรายเฉยๆนะครับบางคนอาจจะบอกว่าทำไมผมทำเครื่องบินได้เละขนาดนี้นะครับในขั้นตอนนี้ผมจะบอกให้นะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำให้มันเรียบไปทำไมนะครับในเมื่อสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาขัดออกอยู่ดีนะครับผมก็ถนัดแบบนี้ด้วยแหละ มักง่ายไปหน่อยไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับก็คือขั้นตอนของการขัดด้วยกระดาษทรายขัดไม้นะครับอันนี้ผมใช้กระดาษทรายขัดไม้เบอร์5นะครับจะบอกว่าต้องเปิดด้วยเบอร์5นะครับแล้วค่อยตามด้วยเบอร์3แล้วก็เบอร์2เบอร์1ไล่ตามเบอร์ไปเลยนะครับจะบอกว่าเวลาจะขัดนะครับเอาอะไรมารองกระดาษทรายไว้หน่อยก็ดีนะครับให้หน้าสัมผัสมันเรียบๆเข้าไว้นะครับแต่จะบอกว่าถ้ามันแข็งเกินไปก็ไม่ดีนะครับอย่างเช่นเอาไม้มาลองขัดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่นะครับมันก็จะกระด้างนิดนึงนะครับส่วนแผ่นที่ผมใช้รองกับกระดาษทรายตรงนี้นะครับก็เป็นโฟมแผ่น5มิลธรรมดาที่เราใช้ทำเครื่องบินกันทั่วไปนี่แหละครับมันจะขัดได้ค่อนข้างที่จะนุ่มกว่าใช้ไม้นะครับถ้าใช้ไม้รองนะครับมันก็จะกินเนื้อโฟมได้มากกว่านะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเวิร์กกับการแต่งงานตรงนี้นะครับเราก็เลยใช้โฟมแทนนะครับมันก็จะนุ่มนวลกว่าหน่อยนะครับมันจะเข้ารูปเข้าทรงมันโค้งได้มันอะไรได้มากกว่านะครับผมจะใช้ไม้รองเฉพาะเวลาทำปีกเครื่องบินซะส่วนใหญ่นะครับเวลาทำลำตัวเครื่องบินเนี่ยผมจะใช้โฟมรองกระดาษทรายแบบนี้แหละครับแต่ถ้าจะทำปีกเครื่องบินนะครับก็ต้องใช้ไม้รองกระดาษทรายนะครับมันจะไวกว่าแล้วก็แม่นยำกว่าด้วยนะครับจะพูดกันง่ายๆก็คืออยู่ที่ความเหมาะสมนี่แหละครับว่าเราจะเอาไปขัดในส่วนไหนนะครับถ้าเราอยากให้มันกินมากแล้วก็ใช้ไม้รองขัดนะครับถ้าเราอยากให้มันกินน้อยๆเราก็เอาโฟมรองขัดก็พอแล้วนะครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับจะบอกว่าขั้นตอนนี้เนี่ยผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับในการขัดแต่งตรงนี้นะครับมันต้องค่อยๆขัดนะครับถ้าคุณไปขัดมันด้วยความรุนแรงนะครับเนื้อโฟมมันจะเปิดออกมาแล้วมันจะทำให้งานเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับมันต้องละเมียดนิดนึงนะครับมันถึงต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการขัดตรงนี้นะครับพอคุณรู้สึกว่าคุณเริ่มแต่งชิ้นงานได้โอเคแล้วนะครับคุณก็เปลี่ยนเบอร์กระดาษทรายครับมาใช้เบอร์3บ้างเบอร์2บ้างแล้วก็เบอร์1ประมาณนั้นนะครับไล่ตามความละเอียดไปเรื่อยๆนะครับส่วนวันนี้นะครับก็คงจะต้องขัดแค่กระดาษทรายเบอร์5อย่างเดียวนะครับเพราะว่าต้องเปิดงานก่อนให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับแล้วค่อยตามด้วยกระดาษทรายเบอร์3เบอร์2เบอร์1ประมาณนั้นนะครับถ้าถามว่าเราจะเปลี่ยนเบอร์กระดาษทรายตอนไหนนะครับก็ต้องดูตามความเหมาะสมนี่แหละครับว่าขัดเบอร์นี้โอเคแล้วเราก็มาขัดเบอร์ที่ละเอียดกว่าประมาณนั้นค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไล่กระดาษทรายไปจนถึงเบอร์ละเอียดแล้วนะครับเราก็เอาชิ้นงานของเราไปล้างน้ำนะครับฟังไม่ผิดนะครับต้องเอาชิ้นงานไปล้างน้ำนะครับสำหรับคนอื่นเนี่ยอาจจะเป่าลมออกหรือว่าเอาผ้าเช็ดก็พอแล้วนะครับสำหรับผมนี่คือมันยังไม่พอนะครับพูดกันง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณขัดชิ้นงานเสร็จแล้วทุกอย่างนะครับคุณก็เอางานของคุณเนี่ยไปวางไว้เลยแล้วคุณก็เปิดน้ำใส่ยางฉีดเลยนะครับแต่พยายามอย่าฉีดให้มันแรงมากนะครับเพราะว่าถ้าฉีดแรงมากเนี่ยชิ้นงานมันก็จะเป็นรอยนะครับที่ต้องฉีดแบบนี้เพราะอะไรนะครับที่ต้องฉีดแบบนี้ก็เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำฉีดนะครับมันสามารถล้างทุกอย่างที่เป็นเศษที่อยู่ตามซอกของเนื้อโฟมเนี่ยออกมาจนหมดเลยนะครับถ้าไม่ใช้น้ำล้างนะครับแต่ว่าใช้ลมเป่าแทนหรือว่าใช้ไม้ขนไก่ปัดงานให้เรียบเนี่ยพอถึงขั้นตอนในการลงสีหรือว่าทำสีเนี่ยมันจะล่อนออกนะครับไม่ว่าจะแปะ OPP เทปหรือว่าแปะสติกเกอร์เนี่ยยังไงก็ล่อนออกอยู่ดีนะครับมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับยังไงก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับมันอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าเวลาเราแปะสติกเกอร์หรือว่า OPP เทปนะครับมันจะไม่หลุดล่อนออกนะครับถ้าใช้ลมเป่าอย่างเดียวเนี่ยโอกาสหลุดล่อนมันมีแน่นอนนะครับยังไงก็ลองเอาไปทำดูนะครับส่วนลำนี้นะครับเดี๋ยวเอาความคืบหน้ามาให้ดูในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ